ปลูกอันหยังก็บ่ค่อยใหญ่ใบก็บ่แตกรากก็บ่เดินยอดก็เป็นกระเจ้าปัญหาแท้ๆบ่ได้อยู่ที่ปุ๋ยอย่างเดียวเนาะแต่อยู่ที่รากกับดินเจ้าถ้าสองอย่างนี้บ่ดีพืชมันก็บ่ใหญ่เนาะพี่แมวก็เลยมาเลือกใช้ใส่กุนนี่เจ้าโกรูดจีวันตัวช่วยเร่งรากแตกเร็วดูดอาหารได้เก่งใช้ควบคู่กับมัลติพัดช่วยปรับดินทำให้ลิ้นด้วนซุยแถมคุมน้ำดีรากหายใจคล่องสามารถจะใช้ได้กับทุกพืชเนอร์เป็นผงสีขาวบ่มีกลิ่น ตัวสกัดจากธรรมชาติเจ้าปลอดภัยต่อคนและสัตว์แห่งตัวยมันใช่ปุ๋ยแต่ช่วยทำให้ปุ๋ยทำงานได้เต็มที่มีประสิทธิภาพเจ้า1 ขวดผสมได้ถึง1,000 ลิตรเพื่อไผกำลังซ่อหาของแบบอีอยู่อย่าคือรากดีดินพร้อมปลูกอย่างก็งามกดจิ้มเมนตะกาเอาเซตนี่ไปใช้ได้เลยเจ้า